มีอยู่ปีหนึ่งป้าป้อมได้ไปอ่านพบว่าอาหารไทยจานหนึ่งเนี่ยได้ติดอันดับซุปที่ดีที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในโลกอีกทั้งแฟนเพจของป้าป้อมเนี่ยก็ขอมากันหลายคนนะคะแล้ววันนี้นะคะป้าป้อมจะนำอาหารจานที่ว่าติดอันดับอร่อยที่สุดเนี่ยมาทำในครัวชั้นสูงเป็นอาหารทางภาคเหนือป้าป้อมจะสอนทุกคนทำข้าวซอยค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกันZone Kitchen เอาล่ะค่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะวันนี้ป้าป้อมเลือกใช้เป็นข้าวซอยไก่ค่ะใช้เนื้อน่องโดยปกติแล้วป้าป้อมเป็นคนชอบใช้ไก่ที่มีส่วนของกระดูกติดด้วยเพราะว่าน้ำซุปที่ออกมาเนี่ยจะอร่อยการทำไก่ทั้งน่องแบบนี้มันต้องมีการเคี่ยวถ้าสมมุติว่าใช้เนื้อวัวก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแต่ต้องเคี่ยวนานนะคะขึ้นอยู่กับว่าเนื้อวัวที่เราใช้เป็นส่วนไหนต้องใช้เวลาเคี่ยวนานเท่าไหร่ให้เนื้อวัวนั้นนุ่มที่ป้าป้อมเห็นน้อยที่สุดก็คือข้าวซอยหมูค่ะทางเหนือข้าวซอยอิสลามมีแม้กระทั่งใช้แพะก็มีค่ะเพราะฉะนั้นเนื้อสัตว์เลือกเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะการอยู่คอนโดนะคะเราไม่ได้ใช้กะทิสดป้าป้อมจะทำหางกะทิโดยการใส่กะทิสำเร็จรูปลงไปและป้าป้อมจะเติมน้ำลงไปในปริมาณเท่ากันค่ะเนื่องจากข้าวซอยเนี่ยเราต้องซดน้ำใช่ไหมคะถ้าเข้มข้นมากๆไม่ผสมกะทิให้จางลงเนี่ยป้าป้อมเกรงว่าเวลาเรากินเนี่ยเราจะรู้สึกแน่นเข้าไปอีกเพราะว่าเรายังมีแป้งมีเนื้อสัตว์อะไรในนี้อีกเยอะมากนั่นก็คือเหตุผลที่ป้าป้อมจางกะทิลงค่ะตอนนี้นะคะขอให้ร้อนสักนิดหนึ่งและเดี๋ยวป้าป้อมจะใส่น่องไก่ลงไปค่ะคราวนี้ข้าวซอยมันก็คือเครื่องแกงชนิดหนึ่งป้าป้อมจะไม่บอกว่าอันนี้คือของแท้ผิดหรือถูกอย่างไรนะคะป้าป้อมจะทำข้าวซอยในแบบที่ป้าป้อมกินและคิดว่าทุกคนน่าจะชอบรสชาติเป็นกลางๆข้าวซอยก็ใช้ฐานเครื่องแกงของเรานี่ค่ะอย่างแรกที่ป้าป้อมจะทำก็คือป้าป้อมจะใช้พริกชี้ฟ้าแดง12เม็ดพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยความเผ็ดไม่ค่อยมากป้าป้อมก็เลยจะใช้พริกขี้หนูแห้งเพิ่มเข้าไปอีกประมาณ5เม็ดใส่ลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะต้มทิ้งไว้จากนั้นนะคะป้าป้อมก็จะใช้ตะไคร้ค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้ตะไคร้ครึ่งถ้วยตามด้วยหอมแดงอีกครึ่งถ้วยค่ะกระเทียมไทยเศษ1/4 ถ้วยค่ะตอนนี้น้ำกะทิของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะป้าป้อมจะใส่น่องไก่ลงไปเคี่ยวละเพื่อเพิ่มรสชาติให้แก่ไก่ของเราในขั้นแรกนะคะป้าป้อมจะใส่เกลือค่ะเราปล่อยเคี่ยวต่อไปได้เลยนะคะต่อไปนะคะป้าป้อมจะใส่ผิวมะกรูดประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะผิวมะกรูดแล้วก็ข่าอีก2 ช้อนชาค่ะต่อไปนะคะขมิ้นค่ะป้าป้อมจะใช้ขมิ้นประมาณ1 ช้อนโต๊ะแล้วถ้าได้ขมิ้นสีสดแบบนี้จะสุดยอดมากเลยค่ะและแน่นอนค่ะต้องมีกะปิป้าป้อมใช้กะปิอีก1/2 ช้อนโต๊ะเครื่องเทศในส่วนที่จะทำให้ข้าวซอยเนี่ยมีรสชาติเฉพาะก็คือลูกผักชีคั่วป่นค่ะอันนี้ป้าป้อมคั่วมาแล้วนะคะการคั่วจะทำให้เครื่องเทศเหล่านี้ส่งกลิ่นหอมค่ะ
ป้าป้อมใส่ลูกผักชีคั่วป่นที่ครึ่งช้อนชาค่ะเครื่องเทศอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะที่ทุกคนไม่คุ้นเคยและก็ไม่ค่อยได้เอามาใช้ก็คือลูกกระวานดำค่ะลูกกระวานดำเนี่ยนะคะป้าป้อมเอาไปคั่วทั้งเปลือกแล้วเราสามารถกระเทาะด้วยสากออกมาด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะป้าป้อมก็จะเอาเมล็ดเล็กๆด้านในเนี่ยค่ะออกมาป่นป้าป้อมใช้ประมาณ3 เม็ดนะคะการใช้เครื่องเทศเนี่ยบางครั้งเราต้องระวังนิดนึงมากเกินไปคนกินก็รับไม่ได้ค่ะนี่แหละค่ะพอเราบดแล้วนะคะเราจะได้กลิ่นหอมค่อนข้างเฉพาะตัวของกระวานดำเป็นกลิ่นของความเป็นเครื่องเทศอันนี้เนี่ยจะให้บอกว่ากลิ่นอย่างไรเนี่ยต้องดมเองค่ะเดี๋ยวมันลงไปอยู่ในข้าวซอยมันจะต้องหอมแน่เลยค่ะนี่ค่ะเม็ดกระวานดำ3 เม็ดเนี่ยป้าป้อมใช้ได้ประมาณแค่นี้นะคะที่ต้องกรองก็เพราะว่ามันจะได้ไม่มีกากมาปนให้รำคาญใจนะคะใส่ไปด้วยกันเลยค่ะเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงกะหรี่ค่ะป้าป้อมจะใส่ไปประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะใครชอบก็แถมเล็กน้อยได้ไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่บางคนอาจจะไม่เห็นในนี้แล้วเราอาจเติมเข้าไปได้มีอยู่2 ตัวค่ะพริกไทยขาวป่นและขิงเพราะป้าป้อมเจอเนี่ยในบางตำราเขาใส่ขิงลงไปด้วยแต่สำหรับป้าป้อมขิงเนี่ยไม่ใช่เครื่องปรุงที่จะอยู่ในส่วนของเครื่องแกงเลยก็เลยของงดไม่ใส่นะคะป้าป้อมลองแล้วสูตรที่ทำมาเนี่ยหอมใช้ได้ทีเดียวแต่ป้าป้อมติดกับฐานเครื่องแกงของตัวเองเหมือนกันขอใส่พริกไทยให้ร้อนลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ต้องมากค่ะอย่าลืมนะคะว่าเรามีพริกที่ต้มแล้วอยู่นี่เห็นไหมคะการต้มพริกเนี่ยมันทำให้พริกนิ่มเร็วแล้วเดี๋ยวเครื่องแกงเราจะสีสวยเรานำเครื่องแกงทุกอย่างเนี่ยใส่ไปในโถนะคะป้าป้อมจะใช้เครื่องทุ่นแรงเจ้าประจำของเราค่ะคือเครื่องปั่นมือหรือว่าแฮนด์เบลนเดอร์นั่นเองการใช้แฮนด์เบลนเดอร์หรือเบลนเดอร์แบบโถนะคะสิ่งที่สำคัญเสมอก็คือต้องมีของเหลวค่ะเราจะแกงกับกะทิใช่ไหมคะป้าป้อมก็จะใส่กะทิไปบางส่วนค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้าป้อมจะไม่ได้แกงแบบปกติโดยการเคี่ยวกะทิแตกมันการเคี่ยวกะทิแตกมันเนี่ยถ้าเรามาซดเป็นน้ำแกงเราจะรู้สึกเลี่ยนเกินไปแต่วันนี้ป้าป้อมจะผัดกับกะทิเฉยๆเพื่อให้เครื่องแกงสุกก่อนที่จะเอาไปลงหม้อใหญ่นะคะในนี้เราพอมีกะทิอยู่บ้างแล้วเอาลงไปผัดได้เลยค่ะเอาจริงนะแค่ตอนเนี้ยพอโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยกลิ่นข้าวซอยมาเลยค่ะอย่างที่บอกแหละค่ะคราวนี้ป้าป้อมเปลี่ยนวิธีไม่เคี่ยวกะทิให้แตกมันเพราะมันจะเลี่ยนเกินไปแต่ป้าป้อมจะต้องผัดเครื่องแกงกับกะทิก่อนเพื่อให้เครื่องแกงสุกค่ะก่อนที่จะเอาลงไปในหม้อที่เราเคี่ยวไก่ไว้นะคะเห็นไหมคะถ้าเราทำไปพร้อมกันมันก็ประหยัดเวลาได้ไม่เสียเวลาจริงๆค่ะป้าป้อมใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะซึ่งก็คือหลักการทำแกงของเรานั่นเองใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปผัดกับเครื่องแกงจะได้ไม่ปลาและในขณะเดียวกันอย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเครื่องแกงจะไหม้และขมได้ค่ะพอเครื่องแกงเริ่มสุกนะคะเขาก็จะส่งกลิ่นหอมและขึ้นเงาค่ะคราวนี้ป้าป้อมจะรวมตัวโดยการใส่เครื่องแกงลงไปใน
ไก่ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เมื่อกี้ป้าป้อมตวงกะทิไว้ประมาณ4ถ้วยตวงหรือ1ลิตรป้าป้อมใส่ให้หมดและป้าป้อมต้องเติมน้ำด้วยค่ะเพราะว่าการกินเป็นข้าวซอยเนี่ยป้าป้อมเกรงว่ามันจะหนักเกินไปถ้าเป็นกะทิล้วนๆการเติมน้ำเข้าไปนะคะมันจะทำให้น้ำของข้าวซอยเนี่ยบางเบาลงแล้วมันจะอร่อยมากนี่เห็นไหมคะเราได้น้ำข้าวซอยที่เบากว่ากะทิปกติเคี่ยวอีกนิดนึงระหว่างเคี่ยวขั้นสุดท้ายเนี่ยป้าป้อมจะยังไม่ปรุงอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงทีเดียวเลยตอนนี้ป้าป้อมจะเตรียมที่จะทำเครื่องประกอบเป็นข้าวซอยแล้วค่ะสำหรับเส้นข้าวซอยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางคนเหนือเนี่ยเขามีความเฉพาะเขาบอกว่าหน้าตาเหมือนบะหมี่เส้นแบนก็จริงแต่มีความหนากว่าและสัดส่วนของไข่ที่ใช้ในนั้นเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันวันนี้ป้าป้อมก็เลยเอามาให้ดูทั้ง2 อย่างนั่นก็คือแบบสดกับแบบแห้งค่ะถ้าเป็นแบบสดเนี่ยหน้าตาก็จะเหมือนเส้นบะหมี่เลยนะแต่ว่าดูก่อนเส้นเขาจะหนากว่าเส้นบะหมี่ธรรมดาเส้นข้าวซอยนะคะจะมีทั้งเส้นนิ่มและเส้นกรอบป้าป้อมก็ตั้งน้ำมันเพื่อจะทอดเส้นกรอบป้าป้อมเคยได้ยินในบางตำรานะคะเขาไม่ใช้เส้นลวกเลยค่ะเขาใช้เส้นทอดอย่างเดียวแล้วเขาก็พอโดนน้ำซุปเนี่ยเส้นทอดเนี้ยก็จะนิ่มลงเองค่ะในระหว่างเรารอน้ำมันร้อนหรือเรารอที่จะเคี่ยวไก่เนี่ยป้าป้อมขอใช้เวลาว่างนี้เตรียมเครื่องโรยหน้าเครื่องโรยหน้าของเราก็จะมีต้นหอมผักชีหั่นผักกาดดองซอยและพริกขี้หนูคั่วป่นปรุงรสตอนท้ายด้วยมะนาวสดๆถ้าชอบความเปรี้ยวไปตัดเลี่ยนนะคะแล้วอีกอย่างก็คือหอมแดงสดๆหั่นค่ะงั้นป้าป้อมจะเริ่มหั่นของที่สะอาดก่อนนะคะค่ะน้ำมันร้อนจัดๆนะคะป้าป้อมใส่ลงไปทอดจนเส้นเหลืองประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะน้ำแกงข้าวซอยเนี่ยเราเคี่ยวทิ้งไว้ตอนนี้ป้าป้อมดูแล้วไก่ได้ที่คืออย่างไรคือตัวเนื้อและหนังตรงที่ปลายเนี่ยเริ่มร่นจากกระดูกแบบนี้นะคะเมื่อดูว่าไก่ได้ที่แล้วหรือแม้จะเป็นเนื้อเป็นหมูนะคะถ้านุ่มแล้วมาชิมรสกันเลยค่ะหวานกะทิแล้วความเค็มเนี่ยเขาแอบมีตอนที่ป้าป้อมเคี่ยวไก่จำได้ไหมป้าป้อมใส่เกลือลงไปคราวนี้ป้าป้อมจะใส่น้ำปลาลงไปค่ะป้าป้อมจะจำกัดจำนวนน้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยเขามีกลิ่นและรสป้าป้อมจะใส่เพียงแค่นี้ค่ะแล้วใส่ไปในตอนที่มีพรายฟองของข้าวซอยเดือดอยู่นะคะหลังจากนี้เราชิมอีกครั้งความเค็มที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของเกลือแล้วค่ะอร่อยมากค่ะเอาละค่ะเรายกลงพักไว้ค่ะต้มข้าวซอยเสร็จแล้วนะคะเราก็ตั้งหม้อน้ำสำหรับรอที่จะลวกเส้นข้าวซอยเลยค่ะแต่กระทะนี้ป้าป้อมตั้งทำอะไรเหรออีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องปรุงรสของข้าวซอยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำมันพริกค่ะง่ายๆค่ะเราใช้น้ำมันนะคะตั้งให้ร้อนแล้วนี่เลยพริกขี้หนูคั่วป่นนี่แหละค่ะเอาลงไปผัด
ทำน้ำมันพริกบางคนนะคะ ไม่ใช่ทำแค่นี้นะเขาอาจจะปรุงรสตัวพริกนี่ด้วยซ้ำไปโดยการใส่เกลือลงไปได้นิดหน่อยนี่ค่ะประมาณแค่นี้ค่ะสำหรับการคั่วน้ำมันพริกนะคะป้อมไม่อยากจะใช้ไฟที่แรงมากหรือน้ำมันที่ร้อนจัดนะคะไม่งั้นพริกจะไหม้แค่เป็นพรายบางๆรอบๆนี่เห็นไหมคะก็เรียกว่าใช้ได้แล้วค่ะแล้วเราก็ผัดน้ำมันให้ทั่วค่ะเท่ากับให้พริกสุกขึ้นอีกหน่อยพริกป่นเนี่ยเขาคั่วมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เวลานานเลยค่ะนี่ค่ะแค่พริกกับน้ำมันกินกันก็เป็นอันใช้ได้เมื่อเอาออกจากกระทะร้อนๆนะคะป้อมกลัวพริกจะสุกต่อหรือไม่ป้อมก็จะใส่ช้อนลงไปช้อนในอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะมันจะไปดูดความร้อนที่ยังคงอยู่ในน้ำมันและจะช่วยให้พริกนั้นไม่ไหม้ต่อไปค่ะเราเตรียมเครื่องเคียงทั้งหมดเรียบร้อยแล้วน้ำข้าวซอยเราก็เสร็จแล้วนะคะคราวนี้เราจะมาดูเรื่องการลวกเส้นเราสามารถคลี่ตัวเส้นข้าวซอยเนี่ยให้แป้งหลุดออกมาก่อนและสำหรับป้อมนะคะป้อมเอาไปร่อนอีกสักนิดหนึ่งให้ส่วนที่แป้งที่ติดอยู่ออกมาให้มากที่สุดถ้าปล่อยให้เส้นแฉะเป็นเมือกแบบนั้นแล้วป้อมเชื่อว่ามันจะกินไม่อร่อยค่ะและเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะขอให้เตรียมอ่างน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องไว้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องล้างเส้นและลวกในน้ำเดือดนะคะป้อมเอาขึ้นมาล้างน้ำเย็นนะคะเพื่อให้แป้งเนี่ยหลุดเราเอาลงไปผ่านน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งค่ะก่อนจะนำมารับประทานนะคะแล้วก็นำขึ้นมาเสด็จน้ำร้อนค่ะพยายามเสด็จน้ำให้มากที่สุดนะคะแล้วเสร็จแล้วถ้าเรายังไม่กินเลยเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันคลุกไว้เส้นจะได้ไม่ติดกันค่ะระหว่างรอให้น้ำข้าวซอยเดือดอีกครั้งหนึ่งเราเตรียมจานรอได้เลยค่ะนี่ค่ะข้าวซอยน่องไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินมากของที่กินคู่กันก็จะเป็นผักกาดดองหัวหอมแดงหั่นเต๋าบีบมะนาวได้แล้วก็ใส่พริกขี้หนูป่นคั่วน้ำมันค่ะรสชาตินะคะหอมนุ่มนวลเส้นมีทั้งนิ่มทั้งกรอบไก่ก็เปื่อยพอดีรสชาติของเครื่องประกอบต่างๆเนี่ยมันเข้ากันได้ดีที่สุดไม่แปลกเลยค่ะว่าข้าวซอยจะกลายเป็นซุปที่อร่อยที่สุดในโลกได้เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ